เคยไหมครับที่เวลาเราเดินผ่านร้านค้าหรือเข้าไปในบ้านของใครสักคนแล้วเรามักจะเห็นรูปปั้นแมวรูปวาดแมวหรือแม้กระทั่งแมวตัวเป็นๆนั่งทำหน้าเชิดเริดอยู่กลางร้านแล้วเจ้าของก็มักจะบอกเราว่าเนี่ยเลี้ยงไว้แล้วเฮงเลี้ยงไว้แล้วรวยหรือบางคนถึงขั้นยกให้แมวเป็นเจ้านายที่ต้องบูชาเช้าเย็นเพื่อหวังผลทางโชคลาภเคยสงสัยกันไหมครับกับความเชื่อที่ว่าแมวคือสัตว์นำโชคหรือแมวเรียกทรัพย์เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่มันเป็นแค่เรื่องงมงายเป็นแค่กลยุทธ์การตลาดหรือจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปทางประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดวงตากลมโตคู่นั้นกันแน่ผมอยากให้คุณลองหันไปมองเจ้าเหมียวที่กำลังนอนพุงพลุยอยู่ข้างๆหรือนึกถึงภาพแมวกวักที่คุณเห็นบ่อยๆดูนะครับถ้าคุณเผลอพยักหน้าตอบว่าเคยหรือมีคำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวบางทีอาจจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ความลับที่ทำให้คนทั่วโลกยอมยกให้พวกน้องแมวเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยงตกลงแล้วน้องๆมีเวทมนต์เรียกเงินได้จริงๆหรือมีอำนาจลึกลับอะไรบางอย่างที่เรามองมิเห็นอำนาจที่แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตยังต้องยอมสยบสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของเรื่องรอบตัวที่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องน้องแมวกับคำถามคาใจที่ว่าตกลงเลี้ยงแล้วรวยจริงไหมวันนี้ผมอยากชวนเพื่อนๆมาเจาะลึกดูต้นตอความเชื่อนี้กันชัดๆครับว่าทำไมคนทั่วโลกถึงเชื่อหมดใจว่าแมวนำโชคถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวไปหาคำตอบกันครับจุดเริ่มต้นของตำนานแมวเรียกทรัพย์ต้องย้อนเวลากลับไปไกลมากครับประมาณ 4,000 ปีก่อนนู่นเลยที่อียิปต์โบราณเพื่อนๆต้องเข้าใจสภาพบ้านเมืองของอียิปต์ก่อนนะครับสมัยนั้นยังไม่มีเงินเหรียญใช้กันแพร่หลายความรวยของคนยุคนั้นเขาวัดกันง่ายๆครับวัดกันที่ของกินใครมีข้าวสาลีใครมีธัญพืชเก็บเต็มยุ้งฉางคนนั้นแหละคือเศรษฐีตัวจริงเพราะมีเสบียงไว้กินไว้ขายแต่ความรวยนี้มันมาพร้อมกับปัญหาใหญ่มากๆครับปัญหาที่แก้ไม่ตกเลยนั่นคือกองทัพหนูพวกนี้ไม่ได้แค่เข้ามาขโมยข้าวธรรมดาแต่มันกัดกินทำลายเสบียงทั้งหมดและนำโรคระบาดร้ายแรงมาสู่คนด้วยลองคิดดูนะครับว่าชาวนาอุตส่าห์ทำงานหนักมาทั้งปีแต่ตื่นเช้ามาข้าวหายเกลี้ยงเพราะหนูนี่คือหายนะทางการเงินที่ทำให้ทุกคนจนลงได้ในพริบตาจนกระทั่งวันหนึ่งธรรมชาติก็ได้ส่งผู้ช่วยที่เก่งที่สุดมานั่นคือแมวป่าแอฟริกันครับหน้าตาของน้องแมวป่านี้จะคล้ายๆแมวลายสลิดบ้านเราแต่จะดูดุและปราดเปรียวกว่ามากเดิมทีพวกน้องก็ใช้ชีวิตอิสระอยู่ในทะเลทรายนั่นแหละครับแต่พอพวกน้องเห็นว่าในชุมชนมนุษย์มียุ้งฉางที่เต็มไปด้วยหนูจำนวนมหาศาลพวกน้องก็ตัดสินใจเดินเข้ามาสมัครงานเองเลยครับแมวป่าเริ่มเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้ๆบ้านคนและเริ่มปฏิบัติภารกิจจัดการหนูอย่างจริงจังทำให้เสบียงอาหารของชาวอียิปต์ปลอดภัยจากศัตรูตัวฉกาจตรงนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาวอียิปต์เชื่อฝังหัวว่าแมวคือสัตว์เรียกทรัพย์เพราะสมการมันชัดเจนมากครับมีแมวเท่ากับไม่มีหนูเท่ากับข้าวอยู่ครบเท่ากับรวยน้องแมวไม่ได้เสกเงินมาให้แต่ช่วยปกป้องทรัพย์สินที่มีอยู่ไม่ให้รั่วไหลเสียหายเมื่อน้องแมวแสดงความสามารถในการเฝ้าสมบัติได้ขนาดนี้ชาวอียิปต์ก็รักสิครับรักมากจนยกย่องให้น้องแมวกลายเป็นเทพเจ้าเลยทีเดียวนั่นก็คือเทพีบาสเตดที่มีหัวเป็นแมวนางคือเทพีแห่งความรักความสุขและที่สำคัญคือความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภใครบูชานางเชื่อกันว่าบ้านนั้นจะทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมาความเชื่อนี้มันฝังรากลึกถึงขนาดที่ว่าในยุคนั้นมีการตรากฎหมายที่เด็ดขาดที่สุดขึ้นมานั่นคือห้ามฆ่าแมวไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำร้ายแมวเมื่อไหร่โทษคือประหารชีวิตสถานเดียวครับคิดดูนะครับว่าแมวมีค่าขนาดที่ชีวิตคนอย่างแลกไม่ได้เลยเพราะรัฐมองว่าถ้าแมวหายไปเมื่อไหร่ระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาเสบียงก็จะพังพินาศทันทีน้องแมวเลยกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนประเทศไว้จริงๆฟังเรื่องราวจากอียิปต์แล้วผมว่ามันมีข้อคิดดีๆที่เราเอามาใช้กับความโชคดีในชีวิตเราได้นะครับน้องแมวอียิปต์สอนให้เรารู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มต้นที่การปกป้องสิ่งที่มีอยู่ครับคนเราส่วนใหญ่พยายามหาเงินเพิ่มอย่างเดียวเหมือนชาวนาที่พยายามปลูกข้าวเยอะๆแต่ลืมไปว่าถ้า
ถ้าตุ่มเก็บข้าวเรามันรั่วยังไงก็เก็บไม่เต็มความโชคดีในบทแรกนี้สรุปง่ายๆเลยครับว่ามันเกิดจากความกตัญญูและรู้คุณค่าครับชาวอียิปต์เขารู้คุณน้องแมวที่ช่วยดูแลความปากท้องของเขาเขาก็ดูแลแมวกลับอย่างดีและผลลัพธ์คือความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืนถ้าเราหันมาดูแลผู้พิทักษ์ในชีวิตเราให้ดีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายของเราเองเงินออมก็เล็กๆหรือคนที่อยู่เคียงข้างเราความโชคดีและความร่ำรวยก็จะเข้ามาหาเราเองแน่นอนครับเวลาเรานึกถึงชาวไวกิ้งภาพในหัวเราจะเป็นยังไงครับชายร่างใหญ่ผมยาวรุงรังใส่เกราะหนังถือขวานคมกริบล่องเรือมังกรฝ่าคลื่นในทะเลน้ำแข็งดูเป็นชนเผ่าที่อยู่กับความโหดร้ายและสงครามเท่านั้นแต่ความจริงที่น่าสนใจคือชนเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดกลุ่มนี้ในยุโรปกลับเป็นกลุ่มคนที่ให้เกียรติน้องแมวมากที่สุดกลุ่มหนึ่งในโลกและยกให้น้องแมวเป็นสัญลักษณ์สำคัญของความมั่งคั่งและความสำเร็จในการตั้งตัวเลยทีเดียวในโลกของไวกิ้งนั้นอาชีพที่ทำเงินให้พวกเขามากที่สุดคือการเดินเรือค้าขายไปไกลถึงรัสเซียและอังกฤษและการทำฟาร์มในดินแดนที่หนาวจัดชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความเสี่ยงถ้าโชคไม่ดีแค่ครั้งเดียวก็หมายถึงหายนะของครอบครัวดังนั้นการปกป้องทรัพย์สินและการันตีความปลอดภัยจึงสำคัญที่สุดลองนึกภาพเรือไวกิ้งที่บรรทุกสินค้ามีค่าเต็มลำเพื่อนำไปขายการเดินทางกินเวลาเป็นเดือนสิ่งที่กัปตันเรือกลัวที่สุดไม่ใช่คลื่นยักษ์แต่คือหนูครับเพราะหนูจะกัดกินเสบียงจนหมดเกลี้ยงและทำลายสินค้ามีค่าจนเน่าเสียถ้าสินค้าเสียนั่นคือการขาดทุนทางการเงินครั้งใหญ่เพื่อปกป้องความมั่งคั่งบนเรือนี้พวกไวกิ้งจึงต้องพึ่งพาลูกเรือที่เก่งที่สุดในการล่าลูกเรือคนนั้นคือน้องแมวพันธุ์ยักษ์ Norwegian Forest Cat หรือที่พวกไวกิ้งเรียกว่า Skog Cat แมวพวกนี้ตัวใหญ่ขนหนาฟูเพื่อทนทานความหนาวและมีความสามารถในการล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยมการมีแมวเหล่านี้อยู่บนเรือจึงเป็นการรับประกันความร่ำรวยและความปลอดภัยของสินค้าที่พวกเขาจะนำไปแลกเปลี่ยนแต่บทบาทของน้องแมวไม่ได้จบแค่บนเรือครับความเชื่อของไวกิ้งเชื่อมโยงแมวเข้ากับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคู่โดยตรงพวกไวกิ้งเขานับถือเทพเจ้านอร์สหนึ่งในเทพที่ผู้คนรักและศรัทธามากที่สุดคือเทพีเฟรยานางคือเทพีแห่งความรักความงามและที่สำคัญคือความมั่งคั่งตำนานเล่าว่าเทพีเฟรยาเวลาเดินทางไปไหนจะไม่ได้ขี่ม้าทั่วไปแต่นั่งรถศึกที่ลากด้วยแมวตัวใหญ่2 ตัวซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามและความแข็งแกร่งในการสร้างชีวิตใหม่ชาวไวกิ้งเชื่อกันว่าน้องแมวคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้ชิดกับเทพีเฟรยามากที่สุดใครที่อยากให้ครอบครัวมีแต่ความรักใคร่อยากให้มีลูกหลานสืบสกุลเยอะๆอยากทำฟาร์มแล้วผลผลิตออกมาดีๆซึ่งเป็นหัวใจหลักของความร่ำรวยในยุคนั้นต้องดูแลและให้เกียรติน้องแมวอย่างดีที่สุดความเชื่อนี้ได้กลายเป็นธรรมเนียมสำคัญในงานวิวาห์ของชาวไวกิ้งเลยครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในงานแต่งงานที่คลึกครื้นของขวัญมงคลที่เจ้าบ่าวจะต้องมอบให้เจ้าสาวเพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ไม่ใช่ของใช้ราคาแพงแต่คือลูกแมวตัวน้อยๆครับการมอบลูกแมวให้เจ้าสาวในวันวิวาห์เป็นการส่งมอบผู้ช่วยด้านความมั่งคั่งเข้าไปในบ้านมันคือการอวยพรที่ลึกซึ้งมากว่าขอให้คุณจัดการดูแลบ้านเรือนให้ร่ำรวยนะขอให้มีเสบียงเต็มเปี่ยมและขอให้ชีวิตคู่ของเราอุดมสมบูรณ์เหมือนแมวของเทพีเฟรยานอกจากนี้ชาวนาไวกี้ก็ยังมีพิธีกรรมที่น่ารักมากๆครับเวลาจะเริ่มฤดูเพาะปลูกพวกเขาจะเอานมสดไปวางไว้ที่แปลงนาเพื่อเป็นการเส้นไหวน้องแมวของเทพีเฟรยาเชื่อกันว่าถ้าทำแบบนี้เทพีเฟรยาจะช่วยดูแลผลผลิตทำให้ปีนั้นได้ข้าวเยอะขายได้ราคาดีมีเงินทองเข้ามาเยอะแน่นอนถ้าเรามองเรื่องนี้ในแง่ของปรัชญาน้องแมวไวกิ้งสอนเรื่องความรักที่แข็งแรงครับแมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระสูงมากเราไม่สามารถบังคับได้น้องจะอยู่กับคนที่มันรู้สึกปลอดภัยและให้เกียรติน้องเท่านั้นการที่ไวกิ้งใช้แมวเป็นสัญลักษณ์ในงานแต่งงานเป็นการตอกย้ำว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุดคือความสุขที่เกิดจากการให้เกียรติซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์เมื่อคนในบ้านมีความสุขมีอิสระทางความคิดในการทำสิ่งที่ดี
พลังงานในบ้านก็จะดีขึ้นความโชคดีก็จะตามมาและบ้านที่อบอุ่นและให้เกียรติกันแบบนี้แหละครับคือรากฐานที่มั่นคงที่สุดในการสร้างความร่ำรวยในชีวิตครับหลังจากที่เราได้ดูเรื่องแมวกับการรักษาเสบียงที่อียิปต์และการตั้งเนื้อตั้งตัวของชาวไวกิ้งไปแล้วคราวนี้เราจะขอออกเดินทางสู่ท้องทะเลอีกครั้งครับเราจะพาไปดูความเชื่อของอีกกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเสี่ยงตลอดเวลาอย่างกะลาสีเรือและนักเดินเรือรู้ไหมครับว่าในช่วงยุคของการสำรวจโลกการออกเรือแต่ละครั้งเหมือนกับการเดิมพันด้วยชีวิตเลยก็ว่าได้ครับทะเลมันเต็มไปด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึงทั้งพายุคลื่นยักษ์และการป่วยไข้ดังนั้นสิ่งที่กะลาสีต้องการมากที่สุดไม่ใช่แค่แผนที่แต่คือโชคลาภและความโชคดีที่จะนำพาพวกเขากับสินค้าไปถึงฝั่งได้อย่างปลอดภัยแน่นอนว่าน้องแมวได้กลายเป็นยันคุ้มภัยที่มีชีวิตของพวกเขาสำหรับพ่อค้าวานิชและเจ้าของสินค้าการป้องกันสินค้าจากการถูกทำลายจากหนูเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจทางทะเลเพราะค่าสินค้าพังก็ขาดทุนทันทีรู้ไหมครับว่าในวงการการประกันภัยสินค้าทางเรือสมัยก่อนมีธรรมเนียมและข้อกำหนดบางอย่างที่ระบุว่าเรือจะได้รับความคุ้มครองสูงและจ่ายค่าเบี้ยประกันถูกลงหากเจ้าของเรือหรือพ่อค้าสามารถยืนยันได้ว่ามีแมวประจำการอยู่บนเรือนี่คือเรื่องที่น่าทึ่งมากครับการมีแมวบนเรือไม่ได้เป็นแค่เรื่องโชคลางแต่เป็นเงื่อนไขทางธุรกิจที่ชัดเจนเพราะมันคือการรับประกันความเสี่ยงที่ดีที่สุดในการปกป้องสินค้ามูลค่ามหาศาลจากการถูกทำลายจากสัตว์ฟันแทกดังนั้นแมวเรือจึงถูกมองเป็นผู้ค้ำประกันความร่ำรวยของพ่อค้าอย่างแท้จริงแต่ความเชื่อของกะลาสีที่มีต่อน้องแมวมันไปไกลกว่าแค่การจับหนูครับพวกเขาเชื่ออย่างฝังใจว่าน้องแมวมีพลังเหนือธรรมชาติที่ช่วยให้เรือรอดพ้นจากภัยพิบัติได้เช่นถ้าเห็นน้องแมวในเรือเล่นสนผิดปกติหรือทำท่าทางกระวนกระวายพวกเขาจะรู้ทันทีว่าพายุกำลังจะมาและต้องเตรียมรับมือให้ทันและเรื่องราวที่ตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ของน้องแมวได้ดีที่สุดคือตำนานการรอดชีวิตที่น่าทึ่งในยุคสงครามโลกครับตำนานนี้เกี่ยวกับน้องแมวตัวหนึ่งที่ชื่อว่าออสการ์แต่ภายหลังน้องได้รับฉายาที่โลกจดจำว่า Unsinkable Sam หรือแซมผู้ไม่มีวันจมครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 1941 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2น้องออสการ์เป็นแมวประจำการบนเรือรบเยอรมันขนาดใหญ่ชื่อบิสมาร์กน้องมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในคลังเสบียงของเรือแต่แล้วเรือบิสมาร์กก็ถูกกองเรืออังกฤษถล่มอย่างหนักจนอับปางลงในที่สุดท่ามกลางซากเรือที่จมดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรลูกเรือส่วนใหญ่เสียชีวิตแต่วันต่อมาลูกเรืออังกฤษจากเรือ HMS Cossack ที่กำลังกู้ภัยอยู่ก็พบน้องแมวสีขาวดำตัวหนึ่งลอยอยู่บนแผ่นไม้ท่ามกลางคลื่นทะเลเย็นจัดน้องแมวถูกช่วยขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์และกะลาสีอังกฤษก็รับน้องเข้ามาเป็นแมวประจำเรือคอสแซกทันทีและตั้งชื่อให้น้องว่าแซมกะลาสีเรือคอสแซกเชื่อกันว่าน้องแซมคือโชคลาภติดตัวที่มากับพวกเขาแล้วเรือจะไม่มีวันจมแน่นอนแต่ความโชคดีนี้อยู่ได้ไม่นานครับเพียงแค่ไม่กี่เดือนต่อมาเรือคอสแซกก็ถูกตอร์ปิโดจากเรือดำน้ำเยอรมันยิงเข้าใส่เรือเสียหายหนักและจมลงอีกครั้งลูกเรือจำนวนมากเสียชีวิตแต่เมื่อเรือกู้ภัยไปถึงซากเรือที่อับปางพวกเขาก็พบน้องแซมอีกครั้งครับน้องยังคงลอยตัวอยู่บนเศษซากเรือท่ามกลางน้ำทะเลที่เย็นเฉียบและรอดชีวิตมาได้อย่างเหลือเชื่อแต่เรื่องราวความโชคดีของน้องแซมยังไม่จบแค่นั้นครับหลังจากรอดชีวิตมาได้ถึง2 ครั้งน้องแซมถูกย้ายไปประจำการบนเรือลำที่ 3ชื่อว่า HMS Ark Royal ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ของอังกฤษกะลาสีทุกคนต่างให้ความเคารพน้องแซมมากเพราะเชื่อว่าน้องคือสัญลักษณ์แห่งความอยู่รอดของพวกเขาแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกซ้ำสามครับเรือ Ark Royal ก็ถูกตอร์ปิโดโจมตีจนจมลงอีกครั้งลูกเรือต้องสละเรือกลางพายุและเมื่อมีการค้นหาผู้รอดชีวิตพวกเขาก็พบน้องแซมอีกครั้งน้องยังคงลอยอยู่บนแผ่นไม้ที่แตกหักและเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเรือรบที่จมทิ้ง3 ลำของทั้ง2 ฝ่ายในสงครามโลกเรื่องราวการรอดชีวิตที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ของน้องแซมทำให้กะลาสีทุกคนศรัทธาอย่างสูงสุดและถูกยกย่องให้เป็นผู้ส่งสารแห่งโชคลาภอย่างแท้จริงถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมของจิตวิทยาและความเชื่อเรื่องโชคลางมันมีข้อคิดที่ดีมากครับเรื่องราวของแซมนี่แหละครับ
คือการตอกย้ำความเชื่อเรื่องแมว9ชีวิตที่คนทั่วโลกเชื่อกันมานับร้อยปี สำหรับกะลาสีเรือแล้ว การรอดตายถึง 3 ครั้งของน้องแซมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการที่น้องแมวได้ใช้ชีวิตสำรองของมันอย่างชัดเจน เพื่ออยู่รอด และเป็นเครื่องรางนำโชคให้กับพวกเขา มันเป็นสัญลักษณ์ว่า ตราบใดที่มีน้องแมวอยู่ข้างๆ พวกเขาก็มีพลังในการรอดพ้นจากภัยพิบัติได้เสมอ น้องแมวสอนให้เราเข้าใจเรื่องความหวังที่ไม่ยอมตายครับ ชีวิตของกะลาสีมันเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่นอน การมีน้องแมวที่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์อยู่ข้างๆ เป็นเหมือนหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ที่บอกพวกเขาว่าเราก็สามารถรอดได้ แซมอาจจะไม่ได้ทำให้เรือลอยอยู่ได้ตลอดไป แต่การมีน้องอยู่ทำให้พวกเขามีสติ มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับความกลัว และไม่ยอมแพ้ต่อคลื่นยักษ์ ดังนั้นความร่ำรวยที่แมวนำมาให้กะลาสีเรือจึงไม่ใช่แค่การจับหนูครับ แต่มันคือการมอบศรัทธาและความไม่ย่อท้อในยามที่ชีวิตเจอมรสุมครับ เมื่อจิตใจเข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ ความสามารถในการเอาตัวรอดก็จะสูงขึ้น และนั่นแหละครับ คือโชคลาภที่สำคัญที่สุดในการเดินทางของชีวิตครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวสุดระทึกของแมวผู้ไม่ยอมตายกลางมหาสมุทรไปแล้ว คราวนี้เราจะหันมาดูความเชื่อของอีกซีกโลกหนึ่งครับ นั่นคือโลกมุสลิม ดินแดนที่ให้ความสำคัญกับความศรัทธาและความเมตตาเป็นหัวใจหลัก รู้ไหมครับว่า ในวัฒนธรรมนี้ น้องแมวไม่ได้ถูกมองแค่เป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไป แต่ถูกมองเป็นสัตว์ที่นำบารอกัตเข้ามาในบ้านคำว่าบารอกัตในภาษาอาหรับนี้เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าโชคดีหรือร่ำรวย มันหมายถึงพรจากพระเจ้า หรือความสิริมงคลที่เพิ่มพูนและยั่งยืนนั่นเอง ผู้คนเชื่อกันว่าการมีแมวอยู่ในชีวิตจะช่วยดึงดูดพรและความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้ามาสู่ครอบครัว และความเมตตานั่นแหละคือรากฐานของความร่มเย็นเป็นสุข ความเชื่อนี้ไม่ได้เกิดมาลอยๆ แต่มีรากฐานมาจากเรื่องเล่าที่แสดงถึงความเมตตาของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนา นั่นคือท่านศาสดามูฮัมหมัดครับ เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดจนกลายเป็นตำนานเล่าขานกันมานับพันปี คือเรื่องของน้องแมวชื่อว่ามูเอสซาเป็นแมวตัวเมียลายสวยที่ท่านศาสดารักและเอ็นดูมากตำนานเล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่งท่านศาสดาต้องลุกขึ้นเพื่อไปทำพิธีสำคัญ ท่านพบว่าน้องหมูเอสซากำลังนอนหลับอยู่บนแขนเสื้อคลุมของท่านอย่างสบายใจ การที่จะลุกขึ้นไปจะต้องปลุกให้น้องแมวตื่น ซึ่งท่านศาสดาไม่ต้องการทำเช่นนั้นเลย เพื่อนๆคิดว่าท่านทำยังไงครับ ท่านไม่ได้อุ้มน้องออกไปหรือไล่น้องให้ตื่น แต่ท่านศาสดาเลือกที่จะใช้มีดตัดแขนเสื้อคลุมข้างนั้นออกไปเลยครับ เพื่อให้หมูเอสซาสามารถนอนหลับได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ความสงบสุขของน้องไม่ถูกรบกวน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าอีกว่า หลังจากท่านศาสดาทำพิธีเสร็จ ท่านก็กลับมาหาน้องหมูเอสซาและเมื่อท่านดื่มน้ำเสร็จ ท่านก็ยื่นแก้วน้ำที่เหลือให้น้องแมวดื่มต่อ โดยถือว่าน้ำที่แมวได้ดื่มแล้วนั้นเป็นน้ำสะอาดและน้ำอันเป็นมงคล เรื่องราวเหล่านี้ถูกถ่ายทอดออกมาสู่สังคมมุสลิม และกลายเป็นหลักปฏิบัติที่สวยงามครับ ชาวมุสลิมจึงมองว่าการแสดงความเมตตาต่อแมวไม่ใช่แค่ความเมตตาต่อสัตว์เท่านั้น แต่เป็นการเลียนแบบความเมตตาของท่านศาสดา ซึ่งเป็นการสะสมบุญ และเป็นการเปิดประตูรับบารอกัตเข้ามาในบ้าน ดังนั้นใครที่เลี้ยงแมวและดูแลอย่างดี จะถูกมองว่าเป็นคนที่มีหัวใจที่เมตตา และคนที่มีเมตตานี่นะครับที่ชีวิตจะพบเจอแต่ความราบรื่นและความเจริญ ความเชื่อเรื่องแมวนำโชคยังขยายไปถึงลักษณะเฉพาะตัวของน้องแมวด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะเคยสังเกตว่าแมวลายเสือหรือแมวลายสลิดบางตัวจะมีลวดลายบนหน้าผากที่ดูคล้ายกับตัวอักษร M ในความเชื่อของหลายชุมชนมุสลิมลายตัว M บนหน้าผากน้องแมวนี้ถูกมองว่าเป็นลายที่บ่งบอกถึงการรับพรหรือการแตะต้องของท่านศาสดาซึ่งก็คือสัญลักษณ์แห่งความสิริมงคลที่ใครพบเห็นก็จะโชคดีไปด้วย
ถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมของธรรมะและจิตวิทยา มันมีข้อคิดที่ลึกซึ้งมากครับ น้องแมวในโลกมุสลิม สอนให้เรารู้จักเมตตาธรรมคำจุนโลกครับ ความรวยที่ยั่งยืนที่สุดไม่ใช่แค่การมีเงินทอง แต่คือการมีความสงบสุขทางจิตใจ และการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งรอบตัว ท่านศาสดาเลือกที่จะตัดแขนเสื้อทิ้งแทนที่จะรบกวนการนอนของแมว ตรงนี้สอนเรื่องการให้เกียรติในความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้อื่น และการเสียสละเพียงเล็กน้อยเพื่อรักษาสันติภาพ ในชีวิตจริงถ้าเราแสดงความเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อคนในครอบครัว ต่อสัตว์เลี้ยง แม้กระทั่งต่อคนที่เราไม่รู้จัก พลังงานบวกนี้มันจะสะท้อนกลับมาหาเราเสมอครับ เมื่อเราเป็นคนที่มีความเมตตาและอ่อนโยน เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บารอกัตหรือความสิริมงคลที่แมวนำมาให้ จึงไม่ใช่การเสกเงินเข้าบัญชีครับ แต่คือการนำความร่มเย็นเข้ามาในจิตใจและในบ้าน เมื่อจิตใจสงบและเต็มไปด้วยความเมตตาแล้ว การทำมาหากินใดๆก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองและยั่งยืนตามมาอย่างแน่นอนครับ คราวนี้เราจะกระโดดข้ามมาที่สหราชอาณาจักรกันบ้างครับ มาดูที่อังกฤษและสกอตแลนด์ ดินแดนที่เต็มไปด้วยปราสาทเก่าแก่และความเชื่อเรื่องโชคลางที่เข้มข้นมากๆ รู้ไหมครับว่าเวลาเราพูดถึงแมวดำคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงความโชคร้ายหรือแม่มดใช่ไหมครับ อย่างที่หลายประเทศเชื่อกันว่าถ้าแมวดำเดินตัดหน้าเมื่อไหร่จะต้องโชคร้ายแน่ๆแต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือในประเทศอังกฤษและสกอตแลนด์นั้นความเชื่อมันตรงกันข้ามกับที่อื่นๆในโลกเลยสำหรับพวกเขาแมวดำคือโชคลาภเดินได้และเป็นสัญลักษณ์ของเงินกำลังจะมานี่คือการแก้ต่างความเชื่อเรื่องแมวดำครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับความเชื่อนี้เกิดขึ้นจากตำนานที่ว่าข้าแมวดำตัวหนึ่งเดินเข้ามาในบ้านของคุณเองอย่างสง่างามโดยบังเอิญนั่นแปลว่าทรัพย์สินเงินทองและความมั่งคั่งกำลังจะตามเข้ามาสู่บ้านหลังนั้นอย่างรวดเร็วหรือบางตำราก็เชื่อว่าถ้าแมวดำเดินตัดหน้าคุณนั่นหมายถึงโชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าคือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนอกจากความเชื่อเรื่องโชคลาภที่เดินเข้ามาถึงหน้าประตูบ้านแล้วแมวดำยังเป็นเครื่องรางที่ช่วยให้การงานราบรื่นโดยเฉพาะในกลุ่มชาวประมงครับลองจินตนาการภาพภรรยาชาวประมงที่ต้องเฝ้ารอสามีกลับมาจากทะเลเหนือที่หนาวเย็นและอันตรายความกลัวของพวกเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรทุกวันพวกเธอจะมองออกไปที่ขอบฟ้าหวังให้เรือของสามีปรากฏขึ้นพร้อมปลาเต็มลำแล้วพวกเธอจะเอาอะไรมายึดเหนี่ยวจิตใจในยามที่สามีต้องสู้กับคลื่นยักษ์อยู่กลางทะเลธรรมเนียมของภรรยาชาวประมงในหลายเมืองชายฝั่งของอังกฤษคือพวกเขาจะเลี้ยงแมวดำไว้ในบ้านอย่างดีครับพวกเธอไม่ได้เลี้ยงเพราะแค่น่ารักแต่เลี้ยงเพราะศรัทธาพวกเธอเชื่อว่าพลังของแมวดำจะช่วยสร้างสนามพลังป้องกันให้กับสามีในทะเลที่โหดร้ายการดูแลแมวดำจึงเป็นเหมือนพันธสัญญาที่พวกเธอทำกับโชคชะตาถ้าแมวตัวนี้มีความสุขสามีก็จะปลอดภัยและที่สำคัญคือน้องจะช่วยดึงดูดปลาเข้าสู่แหหรืออวนทำให้สามีกลับมาพร้อมกับปลาจำนวนมหาศาลนั่นแหละครับและถ้ามีใครมาขโมยแมวดำตัวนี้ไปแล้วก็ภรรยาชาวประมงจะโกรธมากเพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าแมวดำหายไปความโชคดีและความร่ำรวยจะหายตามไปด้วยและสามีอาจจะไม่ปลอดภัยในการออกทะเลครั้งต่อไปความเชื่อเรื่องแมวดำนำโชคนี้จึงมีผลต่อความมั่งคั่งของครอบครัวและความอยู่รอดในการประกอบอาชีพอย่างลึกซึ้งมากๆครับถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมของจิตวิทยาและมุมมองต่อชีวิตมันมีข้อคิดที่ดีมากเลยครับน้องแมวดำสอนให้เรารู้จักเหรียญมี2ด้านเสมอครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นลางร้ายสีดำอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเราก็ได้ครับมันอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองสิ่งนั้นด้วยมุมมองแบบไหนเหมือนกับโอกาสในชีวิตครับบางโอกาสมาในรูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัวดูเป็นปัญหาหรือดูเป็นความเสี่ยงเหมือนสีดำแต่ถ้าเรากล้าที่จะเปิดรับมันและมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ข้างในเหมือนชาวประมงที่เชื่อมั่นในแมวดำเราก็จะคว้าความร่ำรวยและโชคลาภก้อนใหญ่นั้นมาได้ครับดังนั้น
ความร่ำรวยที่แมวดำนำมาให้จึงไม่ใช่แค่เวทมนต์ครับแต่มันคือการสอนให้เราท้าทายความเชื่อเดิมๆและมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นเพราะคนที่กล้าคิดต่างนี่แหละครับที่จะคว้าความมั่งคั่งที่ไม่เหมือนใครมาครองได้คราวนี้เราจะเดินทางต่อข้ามช่องแคบเล็กๆมาที่ฝรั่งเศสครับดินแดนแห่งเทพนิยายและตำนานผืนบ้านที่ลึกลับรู้ไหมครับว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยน้องแมวถูกมองเป็นผู้วิเศษที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาที่สิ้นหวังให้กลายเป็นเศรษฐีได้เลยนิทานที่ถูกเล่าต่อกันมานานหลายร้อยปีเนี่ยได้ตอกย้ำความเชื่อที่ว่าน้องแมวคือตัวปั้นเศรษฐีที่แท้จริงและเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความมั่งคั่งครับความเชื่อที่ว่านี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเล่าเดียวแต่มีถึง2เรื่องที่เป็นตำนานหลักในฝรั่งเศสเรื่องแรกที่โด่งดังไปทั่วโลกจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างเนื้อสร้างตัวก็คือนิทานเรื่องดิกวิตติงตันกับแมวของเขาเรื่องราวเริ่มต้นในลอนดอนในช่วงปลายศตวรรษที่14ครับดิกวิตติงตันเป็นแค่เด็กหนุ่มกำพร้าที่ยากจนมากๆเขาเดินทางเข้าสู่ลอนดอนเพื่อฝันว่าจะได้เจอถนนที่ปูด้วยทองคำแต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นครับดิกต้องทำงานเป็นคนครัวในบ้านของพ่อค้าที่ชื่อมิสเตอร์ฟิชวอร์เรนและชีวิตของเขามันเต็มไปด้วยความทุกข์เขาโดนคนในบ้านกลั่นแกล้งและดูถูกอยู่ตลอดเวลาและปัญหาใหญ่ที่สุดในห้องใต้หลังคาที่เขาพักนั่นคือหนูเยอะมากจนมันวิ่งวุ่นอยู่บนใบหน้าและหัวของเขาในตอนกลางคืนทำให้ดิกนอนไม่หลับเลยแม้แต่วันเดียวดิกทุกข์ทรมานกับการนอนไม่หลับอย่างหนักจนถึงขั้นคิดจะหนีออกจากบ้านไปเลยครับแต่โชคดีที่คนรับใช้คนหนึ่งในบ้านเกิดความสงสารจึงได้ให้น้องแมวตัวหนึ่งกับเขาทันทีที่น้องแมวตัวนี้เข้ามาอยู่ในห้องใต้หลังคามันก็แสดงความเป็นนักล่ามือฉมังจัดการหนูในห้องของดิกจนหมดสิ้นความสุขที่ดิกได้รับกลับมาไม่ใช่เงินทองแต่คือการได้นอนหลับเต็มอิ่มซึ่งทำให้เขามีเรี่ยวแรงและสติปัญญาในการทำงานต่อมาเจ้านายของดิกคือพ่อค้ามิสเตอร์ฟิตซ์วอร์เรนมีธรรมเนียมจะต้องส่งสินค้ามีค่าไปขายยังต่างแดนเขาให้โอกาสคนงานทุกคนส่งของไปขายได้คนละชิ้นดิกไม่มีทรัพย์สินอื่นใดเลยครับมีเพียงน้องแมวตัวนี้ที่เป็นเพื่อนและเป็นสมบัติชิ้นเดียวในชีวิตด้วยความจำเป็นเขาจึงจำใจส่งน้องแมวไปกับเรือสินค้าโดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลเรือสินค้าลำนั้นเดินทางไปถึงโมร็อกโกซึ่งเป็นดินแดนที่ประสบปัญหาหนูระบาดอย่างหนักมากครับขนาดในวังของกษัตริย์ก็เต็มไปด้วยหนูจนไม่มีใครแก้ไขได้เมื่อน้องแมวของดิกไปถึงที่นั่นน้องแมวก็แสดงฝีมือจัดการหนูจนหมดสิ้นทั้งวังต่อหน้าพระพักตร์กษัตริย์และขุนนางกษัตริย์และชาวเมืองต่างตกใจและดีใจจนแทบจะถวายชีวิตให้น้องแมวกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่ไม่สามารถหาอะไรมาเทียบได้พวกเขาจึงยอมจ่ายเงินก้อนมหาศาลและอัญมณีมีค่าเพื่อแลกกับน้องแมวตัวนี้พ่อขาก็นำเงินจำนวนมหาศาลกลับมาให้ดิกทำให้ชีวิตของดิกพลิกผันทันทีครับจากเด็กกำพร้าที่ต้องทนทุกข์กับความอดอยากก็กลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาในทันทีด้วยเงินที่ได้จากการขายแมวตัวเดียวแต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่ความร่ำรวยนะครับดิกใช้เงินทองที่ได้รับนี้อย่างมีสติปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายเป็นบุคคลสำคัญในลอนดอนและในที่สุดได้เป็นถึงลอร์ดนายกเทศมนตรีของลอนดอนถึง3 สมัยนิทานเรื่องนี้จึงสอนคนยุโรปมาหลายร้อยปีว่าแมวคือตัวแทนของสติปัญญาและโอกาสที่สามารถพลิกชะตาชีวิตคนยากจนให้กลายเป็นผู้มีอำนาจและร่ำรวยได้นอกจากเรื่องราวของดิกแล้วยังมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจจากฝรั่งเศสที่เรียกว่ามาตากอตซึ่งถูกเล่าเป็นแมวผีหรือแมวที่มีพลังวิเศษที่สามารถเรียกเงินทองให้เจ้าของได้ตำนานเล่าว่ามาตากอตส่วนใหญ่มักจะมีขนสีดำสนิทหรือดำเข้มมากๆบางเรื่องเล่าว่าดวงตาของมันจะส่องแสงแวววาวในความมืดพวกมันฉลาดมากและไม่เหมือนแมวทั่วไปและที่สำคัญคือการจะได้มาตากอตมานั้นยากมากครับเพราะมันเป็นแมวที่มีพลังวิเศษที่เลือกเจ้าของเองวิธีเดียวที่ตำนานบอกไว้คือคุณต้องรอจนกว่ามาตากอตตัวนี้จะมาปรากฏตัวในคืนที่มืดมิดที่สุด
เช่น คืนศุกร์13จากนั้นคุณต้องใช้ไหวพริบและต้องทำข้อตกลงลับกับน้องแมวให้สำเร็จก่อนที่จะพามันกลับบ้าน สิ่งที่คุณต้องทำคือดูแลมาตาก๊อตอย่างดีที่สุดทุกวันคุณต้องป้อนอาหารที่ดีที่สุดอย่างเช่นไก่ย่างหรือเนื้อคุณภาพดีและต้องเตรียมที่นอนให้นุ่มสบายสิ่งสำคัญที่สุดคือห้ามคุณพลาดในการดูแลมันแม้แต่วันเดียวถ้าคุณสามารถทำตามสัญญาได้มาตาก๊อตจะตอบแทนความซื่อสัตย์ของคุณด้วยการมอบเหรียญทองหรือเหรียญเงินให้เจ้าของทุกเช้าเหรียญทองเหล่านี้จะมาจากไหนก็ไม่มีใครรู้แต่มาตาก๊อตจะนำมันมาวางไว้ให้คุณใช้จ่ายได้ทันทีมาตาก๊อตจึงเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยที่มาอย่างรวดเร็วและง่ายดายที่ต้องแลกมากับวินัยและความซื่อสัตย์ในการดูแลตามข้อตกลงอย่างสูงสุดแต่มีข้อแม้สำคัญคือห้ามบอกความลับเรื่องมีกับใครและห้ามปล่อยมาตาก๊อตไปเด็ดขาดเพราะถ้าคุณทำผิดสัญญาโชคลาภทั้งหมดจะหายไปในพริบตาและความโชคร้ายจะตามมาแทนถ้าเรามองนิทานเหล่านี้ในมุมของจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเองมันมีข้อคิดที่ลึกซึ้งมากๆซ่อนอยู่ครับน้องแมวในนิทานสอนให้เรารู้จักมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยและวินัยในการดูแลครับอย่างนิทานเรื่องแรกดิกวิตติงตันไม่ได้คิดหาวิธีหาเงินล้านแต่เขาแค่แก้ปัญหานอนไม่หลับด้วยแมวตัวเดียวนั่นทำให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์และนำไปสู่ความสำเร็จส่วนนิทานอีกเรื่องตำนานมาตาก๊อตสอนเรื่องวินัยและความซื่อสัตย์ในการดูแลตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดเพราะความร่ำรวยจะหายไปทันทีถ้าเจ้าของทำผิดสัญญาในชีวิตจริงก็เหมือนกันครับโอกาสทางธุรกิจหรือนนทางสู่ความร่ำรวยมักจะซ่อนอยู่ในการแก้ปัญหาเล็กๆหรือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วน้องแมวเลยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราต้องมองสิ่งรอบตัวอย่างละเอียดรอบคอบดังนั้นความร่ำรวยที่แมวนำมาให้ในนิทานไม่ใช่แค่เวทมนต์ครับแต่มันคือการสอนให้เราใช้สติปัญญาในการมองเห็นโอกาสและวินัยในการรักษาทรัพย์สินที่เราได้รับมาเพราะคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยและมีความรับผิดชอบนี่แหละครับที่จะเติบโตเป็นเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุดเราเดินทางไกลข้ามทวีปมาต่อกันที่ประเทศรัสเซียดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนาวเหน็บและประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่รู้ไหมครับว่าสำหรับชาวรัสเซียแล้วน้องแมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์นำโชคส่วนตัวเท่านั้นแต่ถูกยกให้เป็นข้าราชการหรือผู้พิทักษ์ของแผ่นดินที่มีหน้าที่ปกป้องสมบัติของชาติที่มีมูลค่าประเมินไม่ได้เลยทีเดียวเรื่องราวนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่พระราชวังฤดูหนาวในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งตอนนี้คือพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจลองหลับตาจินตนาการตามนะครับนี่คือหนึ่งในพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกความยาวของตัวอาคารนี่วัดกันเป็นกิโลเมตรเลยครับภายในเต็มไปด้วยห้องโถงที่หรูหราวิจิตรบรรจงและเก็บงานศิลปะระดับโลกเอาไว้จำนวนมหาศาลทั้งภาพวาดของเรมแบรนต์เลโอนาร์โด ดาวินชีและวัตถุโบราณที่ไม่มีราคาประเมินได้แต่ความยิ่งใหญ่นี้กลับถูกคุกคามด้วยภัยที่มองข้ามไม่ได้นั่นคือกองทัพหนูครับในฤดูหนาวที่อากาศเย็นจัดหนูพวกนี้จะบุกเข้าวังเป็นระลอกพวกมันไม่ได้แค่หาอาหารแต่มันบุกเข้าไปกัดกินทำลายผืนผ้าใบของภาพวาดเก่าแก่ที่อายุหลายร้อยปีทำลายกรอบไม้แกะสลักและกัดแทะเอกสารประวัติศาสตร์หากปล่อยไว้แค่ไม่กี่เดือนงานศิลปะล้ำค่าของชาติจะต้องพังพินาศอย่างแน่นอนนี่คือหายนะทางการเงินและประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครกล้าจินตนาการถึงปัญหาหนูในวังนั้นใหญ่มากจนกระทั่งย้อนกลับไปในศตวรรษที่18พระเจ้าปีเตอร์มหาราชท่านทนไม่ไหวแล้วท่านตระหนักดีว่าทหารหรือยามเฝ้าวังก็ทำอะไรไม่ได้ท่านจึงออกราชองค์การอย่างเป็นทางการให้นำเข้าน้องแมวที่เก่งกาจในการล่าหนูมาจากเมืองคาซานน้องแมวเหล่านี้ถูกมอบหมายให้มาประจำการในวังและเริ่มต้นภารกิจปกป้องสมบัติของชาติอย่างเป็นทางการตั้งแต่นั้นมาน้องแมวก็ถูกเลี้ยงดูและสืบทอดหน้าที่ต่อกันมาหลายร้อยปีจนกระทั่งถึงยุคของจักรพรรดินีนาถแคทเธอรีนมหาราชินีท่านก็ยังออกกฎระเบียบให้น้องแมวที่อยู่ในวังรับสถานะพิเศษเป็นผู้พิทักษ์อย่างเป็นทางการของห้องแสดงภาพศิลปะทุกวันนี้ธรรมเนียมนี้ยังคงอยู่ครับแมวเฮอร์มิเทจหลายสิบตัวยังคงทำหน้าที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์พวกเขาไม่ได้เป็นแค่แมวเฝ้าบ้านแต่พวกเขาคือสัญลักษณ์ของการรักษาความมั่งคั่งของชาติและมีแม้กระทั่งพนักงานประจำที่คอยดูแลและจ่ายเงินเดือนให้น้องแมวเหล่านี้ในรูปของอาหารและสวัสดิการอย่างดีเยี่ยมเลยครับนอกจากบทบาทที่เป็นทางการแล้ว
ในความเชื่อพื้นบ้านของชาวรัสเซียเอง แมวก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นและความสุขในบ้าน ซึ่งเป็นรากฐานของความรวยครับ มีธรรมเนียมของชาวรัสเซียที่น่ารักมากๆครับเวลาที่ครอบครัวจะย้ายเข้าบ้านใหม่สิ่งแรกที่พวกเขาจะปล่อยให้เดินเข้าประตูบ้านไปก่อนไม่ใช่คนในครอบครัวแต่เป็นน้องแมวครับ พวกเขาเชื่อว่าน้องแมวจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปจากบ้าน และจะช่วยดึงดูดความอบอุ่นและความสุขเข้ามาแทน บ้านที่อบอุ่นและสงบสุขนี่แหละครับคือบ้านที่มั่งคั่งอย่างแท้จริงเพราะเมื่อคนในบ้านมีความสุขมีความรู้สึกปลอดภัยทางใจก็จะมีพลังในการทำมาค้าขายและสร้างความร่ำรวยได้อย่างยั่งยืนถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมของเกียรติยศและคุณค่ามันมีข้อคิดที่ดีมากครับน้องแมวรัสเซียสอนให้เรารู้จักการทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดครับไม่ว่าน้องแมวจะเป็นแค่สัตว์ตัวเล็กๆแต่เมื่อน้องได้รับมอบหมายให้ปกป้องสมบัติชาติน้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่และผลตอบแทนที่น้องได้รับไม่ใช่แค่โชคลาภแต่คือเกียรติยศและการยกย่องจากประเทศชาติในชีวิตเราก็เช่นกันครับหากเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งเล็กหรือใหญ่ไม่ว่าจะดูแลครอบครัวหรือดูแลธุรกิจของเราเองการกระทำนั้นก็จะนำมาซึ่งคุณค่าและเกียรติยศที่เป็นทรัพย์สินทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้และนั่นแหละครับคือรากฐานที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้ตลอดไปคราวนี้เราจะข้ามฟากมาที่เอเชียครับมาที่ประเทศญี่ปุ่นดินแดนที่สร้างสัญลักษณ์ของแมวเรียกทรัพย์ที่โด่งดังที่สุดในโลกนั่นก็คือแมวกวักหรือมาเนกิเนะโกะที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ไม่ว่าคุณจะเดินเข้าร้านอาหารร้านขายของฝากหรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อเราก็จะเห็นเจ้าแมวที่ยกมือขึ้นมาทำท่าเหมือนกำลังเรียกใครสักคนอยู่เสมอทำไมรูปปั้นแมวตัวนี้ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของการค้าขายร่ำรวยและการดึงดูดลูกค้าไปได้เรื่องนี้มันไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆแต่มันมีตำนานที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังครับตำนานที่โด่งดังที่สุดและถูกเล่าขานกันมากที่สุดมีที่มาจากวัดโกโทคุจิในกรุงโตเกียวครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยเอโดะหรือประมาณช่วงศตวรรษที่ 17ว่ากันว่าในช่วงเวลานั้นมีนักรบซามูไรผู้มั่งคั่งคนหนึ่งชื่อว่าอินาโอทากะท่านเป็นเจ้าแคว้นที่มีอำนาจมากวันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเดินทางกลับบ้านพร้อมกับขบวนติดตามท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มและมีพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงมากพวกเขาจึงต้องหาที่หลบฝนเป็นการด่วนขณะที่พวกเขากำลังมองหาที่พักพิงอยู่นั้นพวกเขาก็เห็นวัดเล็กๆโสมๆแห่งหนึ่งซึ่งแทบจะไม่มีใครรู้จักเลยทันใดนั้นเองท่านเจ้าแคว้นก็สังเกตเห็นแมวตัวหนึ่งของเจ้าอาวาสวัดกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าและเจ้าแมวตัวนั้นก็ยกมือขึ้นมาเหมือนกำลังกวักมือเรียกให้ท่านเข้าไปในวัดท่านเจ้าแคว้นอินาโอทากะรู้สึกแปลกใจกับพฤติกรรมของแมวตัวนี้มากท่านก็เลยตัดสินใจเดินตามแมวเข้าไปหลบฝนในวัดพอท่านเดินเข้าไปในวัดได้ไม่นานฟ้าผ่าลูกใหญ่ก็ผ่าลงมาที่ต้นไม้ใหญ่ที่ท่านกับขบวนเคยยืนอยู่เมื่อสักครู่ท่านเจ้าแคว้นอินาโอทากะตกใจมากแต่ก็ตระหนักได้ทันทีว่าแมวตัวนี้ได้ช่วยชีวิตของเขาและขบวนทั้งหมดไว้ท่านเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์และโชคลาภที่น้องแมวได้นำมาให้ด้วยความสำนึกในบุญคุณและเพื่อตอบแทนโชคลาภที่ได้รับท่านเจ้าแขวนจึงบริจาคเงินจำนวนมหาศาลให้กับวัดเล็กๆแห่งนั้นทำให้วัดโกโทคุจิได้รับการบูรณะครั้งใหญ่และกลายเป็นวัดที่รุ่งเรืองและมั่งคั่งขึ้นมาทันทีพอแมวตัวนี้ตายไปเจ้าอาวาสจึงได้สร้างรูปปั้นแมวที่มีท่าทางยกมือขึ้นมากวักเพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงความโชคดีที่แมวนำมาให้และนั่นคือจุดกำเนิดของมาเนกิเนโกะที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ครับความนิยมในแมวกวักจึงแพร่หลายไปทั่วโลกเพราะมันมีหลักการที่ชัดเจนมากๆเรื่องการสื่อสารเรื่องความร่ำรวยรู้ไหมครับว่าท่าทางยกมือของแมวกวักแต่ละข้างมีความหมายแตกต่างกันอย่างชัดเจนถ้าแมวยกมือซ้ายขึ้นมากวักหมายถึงเรียกคนครับเน้นดึงดูดลูกค้าดึงดูดผู้คนหรือดึงดูดมิตรมาที่ร้านเหมาะกับร้านค้าปลีกร้านอาหาร
แต่ถ้าแมวยกมือขวาขึ้นมากวักหมายถึงเรียกเงินทองหรือเรียกโชคลาภโดยตรงครับเหมาะกับธุรกิจที่เน้นการทำกำไรหรือบ้านที่ต้องการความมั่งคั่งทีนี้มีเรื่องที่ต้องคุยกันหน่อยครับบางคนอาจจะเคยเห็นแมวที่กวัก2 มือเลยคือยกทั้งซ้ายทั้งขวาซึ่งแมวแบบนี้มีขายจริงในตลาดนะครับแต่ถ้าถามตามหลักความเชื่อดั้งเดิมของญี่ปุ่นจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเชื่อว่าการยกมือเดียวจะขลังกว่าเพราะเหมือนการโฟกัสพลังไปที่โชคลาภด้านใดด้านหนึ่งอย่างชัดเจนแต่ไม่ว่าจะกวักมือเดียวหรือ2 มือสัญลักษณ์นี้ก็ยังคงความหมายของการเชื้อเชิญโชคลาภไว้เสมอถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมของจิตวิทยาหรือการพัฒนาตัวเองมันมีข้อคิดที่ดีมากเลยนะครับน้องแมวกวักสอนให้เรารู้จักพลังของการเปิดรับครับท่าทางกวักมือไม่ใช่การนั่งรอโอกาสอยู่เฉยๆแต่เป็นการเชื้อเชิญให้โอกาสเข้ามาหาเราในทางพัฒนาตัวเองเขาบอกว่าการที่เราจะมีโชคลาภเข้ามาเราต้องแสดงออกถึงความกระตือรือร้นและเปิดรับสิ่งใหม่ๆเหมือนกับแมวกวักครับถ้าเราอยากได้ลูกค้าเราต้องทำตัวให้เป็นมิตรต้องกวักมือเชิญชวนเขาเข้ามาถ้าเราอยากได้โชคลาภเราก็ต้องเปิดรับโอกาสนั้นอย่างเต็มที่ไม่ใช่ปิดกั้นตัวเองด้วยความกลัวหรือความลังเลดังนั้นความร่ำรวยที่แมวกวักนำมาให้จึงไม่ใช่แค่เวทมนต์จากรูปปั้นครับแต่มันคือการที่สัญลักษณ์นี้คอยเตือนใจให้เจ้าของร้านหรือเจ้าของบ้านรักษาพลังงานบวกและเปิดรับลูกค้าและโอกาสด้วยรอยยิ้มและความกระตือรือร้นอย่างสม่ำเสมอซึ่งนั่นแหละครับคือหัวใจสำคัญของการทำมาค้าขายที่ร่ำรวยในทุกยุคทุกสมัยครับเรายังคงอยู่กันที่เอเชียตะวันออกนี่แหละครับคราวนี้เราจะข้ามแผ่นดินมาที่ประเทศจีนดินแดนต้นตำรับของศาสตร์มากมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถ้าพูดถึงโชคลาภเงินทองและการจัดบ้านเราจะนึกถึงห่วงจุ้ยทันทีซึ่งคนจีนนี่แหละครับที่เชื่อว่าน้องแมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับแต่ถูกยกให้เป็นผู้พิทักษ์พลังงานที่มีอิทธิพลต่อความรุ่งเรืองของบ้านเลยทีเดียวและเป็นเหมือนเครื่องรางที่มีชีวิตที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่งและปัดเป่าสิ่งไม่ดีทำไมคนจีนถึงเชื่อในพลังของแมวขนาดนั้นรากฐานความเชื่อนี้มันฝังลึกอยู่ในหลักการห่วงจุ้ยครับในศาสตร์การจัดบ้านแบบจีนเขาเชื่อว่าความสมดุลคือหัวใจสำคัญเลยบ้านไหนที่พลังงานสมดุลบ้านนั้นก็จะร่มเย็นมีแต่โชคลาภเข้ามาซึ่งคนจีนเชื่อว่าน้องแมวคือสัตว์ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการปรับสมดุลพลังงานในบ้านได้ดีมากๆลองสังเกตพฤติกรรมของน้องแมวดูสิครับน้องแมวส่วนใหญ่มักจะนิ่งสงบชอบนอนหลับในจุดที่เงียบๆในบ้านหรือชอบเดินสำรวจไปรอบๆอย่างใจเย็นเพื่อหาจุดที่พลังงานดีที่สุดในการพักผ่อนคนจีนเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีพลังงานในหมวดหยินซึ่งเป็นพลังงานที่นิ่งสงบและเย็นชาในขณะที่ชีวิตคนเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายมีพลังงานที่ร้อนแรงมีความเครียดความคิดมากหรือมีพลังงานหยางที่แข็งกร้าวมากไปการมีน้องแมวเข้ามาอยู่ในบ้านจึงเป็นการช่วยเติมเต็มพลังงานที่ขาดไปทำให้บ้านเกิดความสมดุลและความร่มเย็นครับเมื่อบ้านสงบคนในบ้านเย็นลงเงินทองก็จะไหลเข้ามาได้สะดวกขึ้นเหมือนกับการปรับฮวงจุ้ยแบบไม่ต้องพึ่งหมอดูเลยครับแล้วก็ยังมีตำนานเก่าแก่ของจีนที่เล่าสืบต่อกันมาเกี่ยวกับบทบาทที่ยิ่งใหญ่ของน้องแมวด้วยครับมีเรื่องเล่าว่าในยุคดึกดำบรรพ์นั้นจริงๆแล้วพระเจ้าเคยตั้งใจจะมอบหมายให้แมวเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้นำของสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกนี้แต่น้องแมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระและชอบพักผ่อนมากเกินไปจนไม่สนใจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพระเจ้าเลยผิดหวังและเปลี่ยนไปมอบหน้าที่นี้ให้กับมนุษย์แทนแต่ถึงอย่างนั้นคนจีนก็ยังเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีความรู้เรื่องเวลาและเรื่องของจักรวาลติดตัวอยู่แม้จะไม่ได้เป็นผู้นำโลกแต่ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ความเชื่อเรื่องแมวนำโชคยังขยายไปถึงเรื่องการขับไล่สิ่งชั่วร้ายด้วยครับในสมัยโบราณเวลาที่บ้านไหนมีคนเจ็บป่วยหรือมีเรื่องโชคร้ายเกิดขึ้นซ้ำๆ
ผู้คนมักจะเชื่อว่าอาจเกิดจากการรบกวนของวิญญาณหรือพูดผีที่ไม่ดี และน้องแมวโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมวที่มีดวงตาเป็นประกายในความมืดถูกมองเป็นสัตว์ที่มีเซนส์สามารถมองเห็นและขับไล่พลังงานที่ไม่ดีเหล่านี้ได้ลองคิดดูนะครับเมื่อแมวเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วพวกพูดผีหรือสิ่งไม่ดีไม่กล้าเข้ามายุ่งความเจ็บป่วยก็ลดลงคนในบ้านก็มีแรงไปทำมาหากินได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเสียเงินทองไปกับการรักษาโรคหรือไม่ต้องเจอเรื่องวุ่นวายที่ต้องหยุดงานนั่นก็เท่ากับว่าน้องแมวช่วยรักษาความมั่งคั่งของครอบครัวไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยความเชื่อเรื่องแมวเรียกทรัพย์ในจีนจึงถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นผ่านคำพูดง่ายๆเช่นเลี้ยงแมวไว้บ้านจะอยู่เย็นเป็นสุขหรือแมวจะนำพาความราบรื่นเข้ามาซึ่งความราบรื่นนี่แหละครับคือรากฐานสำคัญของการทำธุรกิจที่ร่ำรวยและยั่งยืนถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมของหลักจิตวิทยามันมีข้อคิดที่ดีมากเลยครับน้องแมวสอนให้เราเข้าใจเรื่องความสงบภายในครับในศาสตร์การพัฒนาตัวเองเขาบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จทางการเงินได้ดีมักจะเป็นคนที่นิ่งและไม่วู่วามการที่เรามีน้องแมวอยู่ในบ้านเราจะเห็นภาพการใช้ชีวิตของน้องที่เรียบง่ายมากเลยครับน้องจะเน้นการนอนเน้นการพักผ่อนและจะไม่สนใจเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองการเห็นน้องแมวทำตัวนิ่งๆสงบทุกวันมันช่วยให้จิตใจเราผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัวครับเมื่อเราจิตใจสงบไม่วู่วามในการตัดสินใจเรื่องเงินทองเราก็จะมองเห็นโอกาสทางธุรกิจได้ชัดเจนขึ้นไม่รีบร้อนจนตัดสินใจผิดพลาดและนั่นแหละครับคือห่วงจุ้ยที่ดีที่สุดที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองดังนั้นความร่ำรวยที่แมวนำมาให้ในแบบฉบับของชาวจีนไม่ใช่แค่การตกแต่งบ้านตามตำราเท่านั้นครับแต่คือการนำความสงบเข้ามาสู่จิตใจและบรรยากาศในบ้านเมื่อบ้านสงบคนสงบเงินทองก็จะไหลเข้ามาอย่างราบรื่นเองครับเรากลับมาที่บ้านเราเองนะครับมาดูว่าคนไทยโบราณที่ขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อเรื่องโชคลางและสิริมงคลนั้นเขามีมุมมองต่อน้องแมวลึกซึ้งขนาดไหนรู้ไหมครับว่าสมัยก่อนการจะเลี้ยงแมวสักตัวในบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่การหาตัวที่น่ารักเฉยๆแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องดูฤกษ์ดูยามกันเลยทีเดียวเพราะคนโบราณเชื่อว่าแมวบางตัวมีพลังพิเศษที่จะมาช่วยค้ำจุนเจ้าของให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือทำให้วงตระกูลรุ่งเรืองขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ความเชื่อนี้ไม่ได้มาจากคำพูดลอยๆนะครับแต่มันถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนในตำราดูแมวหรือที่เราเรียกกันว่าสมุดข่อยนั่นแหละครับในตำราโบราณเล่มนี้เขาแบ่งแมวออกเป็นหลายชนิดมากแต่มีแมวที่ระบุไว้เลยว่าเลี้ยงแล้วจะนำโชคลาภความร่ำรวยมาให้เจ้าของอยู่ถึง17ชนิดส่วนอีก6ชนิดคือแมวที่ให้โทษซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนสมัยก่อนเขาให้ความสำคัญกับการเลือกน้องแมวมากๆเพราะเชื่อว่าลักษณะภายนอกของน้องแมวสามารถส่งผลต่อชะตาชีวิตและฐานะของเราได้จริงๆลองดูตัวอย่างน้องแมวที่ดังๆที่เขาเชื่อว่าเรียกทรัพย์ขั้นสุดกันหน่อยนะครับอย่างแรกเลยคือแมววิเชียรมาศหรือที่เราคุ้นเคยกันดีน้องจะมีสีขาวนวลๆแต่จะมีสีเข้มๆที่ปลายหูปลายหางอุ้งเท้าและหน้ากากสีที่ตัดกันแบบนี้คนโบราณเปรียบว่ามันเหมือนการประดับประดาด้วยอัญมณีเลยครับเชื่อกันว่าใครเลี้ยงน้องวิเชียรมาศไว้จะได้รับลาภยศมีเงินทองสมปรารถนาเพราะน้องจะทำหน้าที่ดึงดูดทรัพย์สมบัติเข้ามาในบ้านอีกตัวที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือแมวสุภลักษณ์น้องจะเป็นแมวสีน้ำตาลแดงเข้มๆเป็นเงาๆตลอดทั้งตัวสีเหมือนทองแดงบริสุทธิ์คนโบราณเชื่อว่าแมวแบบนี้เป็นแมวที่เสริมเรื่องอำนาจวาสนาทำให้เจ้าของมีบารมีแต่คนเคารพนับถือและมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตถือเป็นแมวที่ช่วยเสริมความร่ำรวยในแง่ของตำแหน่งหน้าที่การงานน้องอีกตัวที่ขาดไม่ได้คือแมวสีสวาดหรือแมวมาเลดจะมีขนสีเทาอมเขียวเหมือนสีเมฆฝนแรกที่จะตกลงมาเชื่อว่าถ้าน้องอยู่ในบ้านจะช่วยนำพาความร่มเย็นความสุขสงบมาให้ครอบครัวซึ่งคนโบราณเชื่อว่า
บ้านที่สงบสุขนี่แหละครับ คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดที่ทำให้คนในบ้านสามารถออกไปทำมาค้าขายได้อย่างร่ำรวย การมีน้องแมวเหล่านี้อยู่ในบ้านในสมัยก่อน จึงไม่ใช่แค่การมีสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่มันคือการมียันประจำตระกูลที่คอยช่วยเสริมดวง และยกระดับฐานะทางสังคมไปพร้อมๆกัน รู้ไหมครับว่าความเชื่อเรื่องแมวกับความร่ำรวยในไทยไม่ได้อยู่แค่ในตำราอย่างเดียว แต่มันเข้าไปอยู่ในพิธีกรรมขอฝนที่สำคัญมากๆด้วย เราเคยได้ยินพิธีแห่นางแมวใช่ไหมครับ พิธีนี้จะทำกันเวลาที่ฝนแล้งหนักๆจนข้าวในนาจะตาย ผู้คนก็จะอดอยาก ซึ่งแน่นอนว่านั่นหมายถึงความโชคร้ายทางการเงินของคนทั้งหมู่บ้าน ในพิธีนี้เขาไม่ได้แห่เทพที่ไหน แต่เขาแห่แมวครับ เพราะคนไทยสมัยก่อนเชื่อกันว่า น้องแมวมีพลังพิเศษที่จะไปสื่อสารกับเทวดาได้ วิธีการคือเขาจะเอาแมวมาใส่ในกรงแล้วสาดน้ำใส่จนเปียกปอนเลย พอแมวถูกสาดน้ำจนเปียกน้องก็จะส่งเสียงร้องออกมาดังๆซึ่งเสียงร้องไม่พอใจของน้องแมวนี่แหละครับที่คนโบราณเชื่อกันว่ามันจะไปถึงหูเทวดาที่ดูแลเรื่องฝนแล้วทำให้เทวดาต้องรีบปล่อยฝนลงมาให้ผู้คนได้ทำนา เห็นไหมครับว่าในมุมมองของคนไทยแมวคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มชื้นถ้าฝนตกข้าวก็งอกงามผลผลิตก็ดีความร่ำรวยก็จะตามมานี่คือการเชื่อมโยงน้องแมวเข้ากับโชคลาภที่ลึกซึ้งมากๆถ้าเรามองเรื่องนี้ในแง่ของภูมิปัญญาการเล่าเรื่องนี้ก็สอนใจเราได้ดีเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับแม้ตำราจะบอกว่าแมวบางชนิดให้คุณแมวบางชนิดให้โทษแต่ในท้ายที่สุดแล้วความเชื่อนี้ก็เป็นเพียงภูมิปัญญาที่คนโบราณใช้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแต่สำหรับพวกเราชาวทาสแมวของช่องเคยไหมไม่ว่าน้องแมวที่บางคุณจะเป็นแมวสายพันธุ์ไหนจะมีสีอะไรก็ตามหรือจะมีสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าถ้าน้องถูกเลี้ยงดูด้วยความรักและความเมตตาที่บริสุทธิ์ผมเชื่อว่าน้องทุกตัวนั่นแหละครับคือแมวนำโชคที่ดีที่สุดของพวกเราเพราะความสุขทางใจที่น้องมอบให้คือโชคลาภที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยดังนั้นความโชคดีที่น้องแมวมอบให้จึงไม่ใช่แค่พลังวิเศษจากขนสีสวยๆครับแต่มันคือการเตือนใจเราให้ใช้ปัญญาในการเลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและดูแลสิ่งนั้นด้วยใจบริสุทธิ์เพราะความรักนี่แหละครับคือรากฐานของความร่ำรวยที่ยั่งยืนที่สุดนั่นเองหลังจากที่เราได้สำรวจความเชื่อโบราณทั้งจากจีนและตำราไทยไปแล้วคราวนี้เราจะข้ามไปที่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีความทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอย่างสิงคโปร์ครับเพื่อมาดูว่าในสังคมที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบและประสิทธิภาพอย่างสูงสุดนี้น้องแมวจะยังคงถูกมองเป็นสิ่งมีชีวิตนำโชคได้อยู่ไหมเรื่องราวของแมวในสิงคโปร์เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเพราะมันคือตำนานยุคใหม่ที่ไม่ได้มาจากคำทำนายในสมุดข่อยแต่มันคือการต่อสู้ทางสังคมเพื่อพิสูจน์คุณค่าของน้องแมวในโลกยุคใหม่เลยทีเดียวลองนึกภาพตามนะครับสิงคโปร์เป็นเมืองที่การจัดการชีวิตเข้มงวดมากคนเกือบ 80% อาศัยอยู่ในแฟลตของการเคหะแห่งชาติหรือ HDB และเป็นเวลากว่า30 ปีที่นี่มีกฎหมายเหล็กที่ว่าห้ามเลี้ยงแมวในแฟลตอย่างเด็ดขาดกฎนี้สร้างความขัดแย้งในใจคนสิงคโปร์อย่างมากครับพวกเขาต้องเลือกระหว่างทำตามกฎกับความรักรัฐบาลมองว่าเสียงร้องเล็กๆน้อยๆของแมวจะทำลายความสงบสุขของชุมชนซึ่งในมุมมองของรัฐบาลความวุ่นวายทางสังคมนี่แหละคือความจนที่แท้จริงและพวกเขาต้องกำจัดมันออกไปแล้วถ้ากฎหมายห้ามเลี้ยงคนสิงคโปร์ที่รักแมวเอาแมวมาจากไหนส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะรับเลี้ยงแมวจรจัดหรือแมวที่ถูกทิ้งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้วในเมืองและพวกเขาต้องนำแมวเหล่านี้มาเลี้ยงแบบหลบซ่อนครับลองจินตนาการถึงชีวิตของทาสแมวใต้ดินในแฟลต HDB ดูสิครับทุกคืนที่กลับมาถึงบ้านหลังเลิกงานที่แสนเหนื่อยล้าความสุขเดียวคือการได้เห็นน้องแมววิ่งมารับแต่ความสุขนั้นมาพร้อมกับความตื่นเต้นและความกลัวตลอดเวลาพวกเขาต้องปิดหน้าต่างและประตูตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เสียงร้องของน้องเล็ดลอดออกไปทุกครั้งที่มีเสียงเคาะประตูหรือเสียงเจ้าหน้าที่มาตรวจ
หัวใจของพวกเขาก็จะตกไปอยู่ที่ตาตุ่มทันทีพวกเขาต้องรีบคว้าตัวน้องแมวซ่อนไว้ในตู้หรือในห้องเก็บของอย่างเงียบเชียบที่สุดเพื่อไม่ให้ถูกเพื่อนบ้านหรือเจ้าหน้าที่ HDB แจ้งเพราะอะไรล่ะครับความเสี่ยงที่พวกเขาต้องแบกรับนั้นสูงมากหากถูกร้องเรียนและถูกเจ้าหน้าที่จับได้ผลที่ตามมาคือความเครียดทางการเงินทันทีพวกเขาจะโดนปรับเงินสูงถึง 4,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 100,000 บาทไทยและที่เลวร้ายที่สุดคือเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ยึดน้องแมวไปได้ซึ่งหมายถึงการสูญเสียเพื่อนรักไปอย่างถาวรนี่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความไม่มั่นคงทางอารมณ์ของชาวสิงคโปร์จำนวนมากแต่แล้วความรักก็ชนะกฎหมายบรรดาทาสแมวใต้ดินและกลุ่มที่รวมตัวกันอย่าง Cats Welfare Society ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อน้องแมวอย่างหนักพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อความเชื่อเรื่องโชคลางแต่ต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่จะมีความสุขและความมั่งคั่งทางจิตใจพวกเขาทุ่มเทหลายปีเพื่อรวบรวมหลักฐานและทำโครงการนำรองที่ชื่อว่า Love Cats เพื่อพิสูจน์ว่าน้องแมวไม่ได้นำพาความวุ่นวายแต่น้องแมวคือผู้สร้างความสุขและผู้รักษาความเครียดได้อย่างยอดเยี่ยมในสังคมที่การแข่งขันสูงพวกเขาสื่อสารกับรัฐบาลอย่างไม่ย่อท้อว่าการมีน้องแมวอยู่ข้างๆคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในด้านสุขภาพจิตของประชาชนและสุดท้ายเสียงที่พวกเขาส่งไปก็ดังพอที่จะเปลี่ยนกฎหมายของรัฐบาลได้ในปี 2023 รัฐบาลสิงคโปร์โดย HDB ได้ประกาศยกเลิกการห้ามเลี้ยงแมวอย่างเป็นทางการและเริ่มโครงการนำร่องที่อนุญาตให้ประชาชนสามารถเลี้ยงแมวในแฟลต HDB ได้อย่างถูกกฎหมายเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่การเปลี่ยนกฎหมายครับลองนึกถึงบรรยากาศในแฟลต HDB ดูสิครับจู่ๆทาสแมวก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวงอีกต่อไปน้องแมวไม่ต้องถูกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าตอนมีคนมาเคาะประตูอีกแล้วพวกเขาได้ออกมาเดินเล่นในบ้านได้อย่างสง่างามนี่คือความสุขที่ซื้อไม่ได้จริงๆแต่แน่นอนครับการได้สิทธิ์มาก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่สูงขึ้นทันทีรัฐบาลได้บังคับใช้กรอบการจัดการแมวอย่างเข้มงวดโดยมีกฎหมายกำหนดให้แมวทุกตัวต้องถูกขึ้นทะเบียนและติดไมโครชิปและต้องทำหมันเพื่อควบคุมประชากรและถึงแม้ว่าน้องแมวส่วนใหญ่จะต้องถูกเก็บไว้ในบ้านหรือในพื้นที่ส่วนตัวของแฟลตเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้องไปรบกวนเพื่อนบ้านแต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับความจริงที่ว่าน้องไม่ต้องใช้ชีวิตใต้ดินอีกต่อไปแล้วการได้ใช้ชีวิตอย่างเปิดเผยและปลอดภัยในบ้านก็ถือเป็นอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับการได้สิทธิ์เลี้ยงแมวอย่างถูกกฎหมายจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดว่าสิงคโปร์ยอมรับแล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสะอาดหรือกฎระเบียบที่เข้มงวดเท่านั้นแต่คือการมีความสุขทางจิตใจของพลเมืองด้วยและน้องแมวคือส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่งทางอารมณ์นี้ถ้าเรามองเรื่องนี้ในมุมของการลงทุนในความสุขมันมีข้อคิดที่ดีมากครับน้องแมวสิงคโปร์สอนให้เรารู้จักความร่ำรวยในด้านที่ไม่ใช่เงินครับเป็นไปได้ว่าน้องแมวอาจจะไม่ได้กวักเงินเข้าบัญชีเราโดยตรงแต่สิ่งที่น้องให้คือความมั่นคงทางอารมณ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จเมื่อเรามีสุขภาพจิตที่ดีมีความสงบในบ้านเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้คือทุนทางสังคมที่สามารถเปลี่ยนเป็นความร่ำรวยทางการเงินได้ในที่สุดดังนั้นความร่ำรวยที่แมวนำมาให้ในสิงคโปร์จึงเป็นการตอกย้ำว่าโชคลาภที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคลางแต่ขึ้นอยู่กับการลงทุนในคุณภาพชีวิตและความสุขทางจิตใจของเราเองและน้องแมวก็คือผู้ที่ให้ผลตอบแทนจากการลงทุนนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดนั่นเองเพื่อนๆครับในที่สุดเราก็เดินทางไปรอบโลกเพื่อไขปริศนาความเชื่อที่ว่าแมวคือสัตว์นำโชคและเรียกทรัพย์กันอย่างครบถ้วนแล้วนะครับเราได้เห็นน้องแมวในบทบาทที่น่าทึ่งมากๆตั้งแต่เป็นเทพเจ้าบาสเต็ดในอียิปต์เป็นยันคุ้มภัยที่รอดตายถึง3 ครั้งกลางสงครามโลกเป็นข้าราชการที่เฝ้าสมบัติของรัสเซียจนกระทั่งเป็นผู้ชนะกฎหมายในแฟลต HDB ของสิงคโปร์แต่ถ้าให้ผมสรุปทุกตำนานที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้ว่าทำไมคนทั่วโลกถึงเชื่อหมดใจว่า
แมวนำโชคคำตอบมันอยู่ที่ว่าน้องแมวสอนให้เราเข้าใจรากฐานที่แท้จริงของความมั่งคั่งที่เงินซื้อไม่ได้ครับเราลองมาทบทวนบทเรียนสำคัญที่น้องแมวสอนเราพร้อมๆกันอีกครั้งนะครับ บทเรียนแรกที่เราได้จากน้องแมวคือเรื่องการรักษาเงินทองที่เรามี เราเห็นได้ชัดเจนจากอียิปต์และน่านน้ำโจรสรรค์ว่าน้องแมวไม่ได้เสกเงินมาให้แต่ช่วยปกป้องสินค้าเสบียงและสุขภาพลองคิดดูสิครับถ้าเราสามารถปกป้องเงินออมได้เท่ากับที่น้องแมวปกป้องยุ้งฉางเข้าสาลีเราก็จะไม่มีทางจนแน่นอนน้องแมวสอนเราว่าการรักษาทรัพย์สินและสุขภาพที่มีอยู่ไม่ให้สูญเสียไปคือการสร้างความร่ำรวยที่ยั่งยืนที่สุดครับบทเรียนต่อมาคือเรื่องการมองเห็นโอกาสเราเห็นจากนิทานฝรั่งเศสทั้งเรื่องดิกวิตติงตันและแมวกวักญี่ปุ่นว่าน้องแมวเป็นตัวแทนของโอกาสที่มักจะมาในรูปลักษณ์ที่เราคาดไม่ถึงเราอาจจะมองเห็นแค่หนูแต่แมวกลับมองเห็นกำไรก้อนใหญ่น้องสอนให้เราใช้สติปัญญาและความละเอียดรอบคอบในการมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวซึ่งนั่นคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจที่ฉลาดครับและบทเรียนสุดท้ายซึ่งเป็นโชคลาภที่สำคัญที่สุดที่เราค้นพบคือเรื่องความสุขทางใจไม่ว่าจะเป็นบารอกัตพรแห่งความเมตตาจากโลกมุสลิมความสงบสุขในห่วงจุ้ยจากจีนหรือชัยชนะเหนือความเครียดของทาสแมวในสิงคโปร์ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งขันการได้กอดน้องแมวที่นุ่มนิ่มคือการหยุดพักที่สมบูรณ์แบบที่สุดน้องแมวคือผู้ที่ให้ความมั่นคงทางอารมณ์แก่เราได้ในยามที่เราเหนื่อยล้าที่สุดสุดท้ายแล้วในโลกที่เราวิ่งตามหาตัวเลขและวัตถุภายนอกจนบางทีก็ลืมไปว่าทรัพย์สินเหล่านั้นล้วนเป็นของนอกกายที่อาจจะหายไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่สำหรับพวกเราชาวทาสแมวของช่องเคยไหมเราได้คำตอบที่แท้จริงแล้วครับโชคลาภที่เงินซื้อไม่ได้ก็คือความรักและความภักดีที่บริสุทธิ์ของน้องแมวนี่แหละครับไม่ว่าน้องแมวที่บ้านคุณจะเป็นแมวสายพันธุ์ไหนจะมีสีอะไรก็ตามหรือจะมีสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าถ้าน้องถูกเลี้ยงดูด้วยความรักและความเมตตาที่บริสุทธิ์ผมเชื่อว่าน้องทุกตัวนั่นแหละครับคือแมวนำโชคที่ดีที่สุดของพวกเราเพราะความสุขทางใจที่น้องมอบให้ผ่อนคลายในยามที่น้องเข้ามาคลอเคลียและความรู้สึกปลอดภัยที่เรามีต่อน้องคือโชคลาภที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยครับและนั่นแหละคือรากฐานที่มั่นคงที่สุดที่จะทำให้เรามีพลังกลับไปสร้างความร่ำรวยทางการเงินอย่างยั่งยืนผมหวังว่าการเดินทางไปทั่วโลกเพื่อตามหาความลับของน้องแมวในตอนนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นความมั่งคั่งที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านคุณชัดเจนขึ้นและกล้าที่จะใช้พลังพิเศษในตัวคุณเองทั้งความเมตตาสติปัญญาและความรับผิดชอบออกไปสร้างตำนานชีวิตในแบบของคุณเองนะครับแล้วคุณล่ะครับหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจบแล้วคุณคิดว่าน้องแมวที่บ้านคุณเป็นตัวแทนของความโชคดีร่ำรวยด้านไหนมากที่สุดเป็นผู้พิทักษ์ที่ช่วยรักษาทรัพย์สินของคุณไว้เหมือนเทพีบาสเต็ดเป็นนักปั้นเศรษฐีที่นำโอกาสใหม่ๆมาให้เหมือนตำนานฝรั่งเศสหรือเป็นนักบำบัดที่มอบความสงบสุขทางใจให้คุณเหมือนน้องแมวในสิงคโปร์ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ความโชคดีที่คุณได้รับจากน้องเหมียวของคุณไว้ด้านล่างหน่อยนะครับผมรออ่านเรื่องราวอบอุ่นใจของคุณอยู่และถ้าคิดว่าเรื่องราวความเชื่อแมวเรียกทรัพย์จากทั่วโลกนี้มีประโยชน์หรือทำให้คุณนึกถึงเพื่อนคนไหนที่รักแมวมากๆอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ไปให้เขาฟังด้วยนะครับถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ผสมผสานความเชื่อประวัติศาสตร์และข้อคิดจากชีวิตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเคยไหมเอาไว้นะครับเพื่อที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ